Love China รักจีนจังสวัสดีพี่น้องชาวรักจริงจังในช่วงเย็นของวันนี้นะคะเราไปดูเรื่องราวของผู้ชายหล่อที่สุดในโลกผ่านการโหวตทาง TC Candler ที่มีการประกาศผลออกมาในช่วงของเมื่อวานนี้ค่ะซึ่งเว็บไซต์นี้ค่ะก็เป็นการจัดอันดับที่คนทั่วโลกแบบยอมรับจริงๆนะสำหรับ TC Candler เขาได้เปิดเผยรายชื่อนะคะ100ใบหน้าที่แบบสวยหล่อที่สุดประจำปี2022ออกมาแล้วเรียบร้อยก็มีการตีพิมพ์นะคะประกาศกันเป็นประจำทุกปีมีการโหวตกันเป็นประจำทุกปีตั้งแต่ช่วงปี1990นะคะโดยกลุ่มนักวิจารณ์อิสระของสหรัฐอเมริกาและในช่วงไม่กี่ปีมานี้นะคะรายชื่อที่ได้รับความประทับใจจากสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยมากกว่า 12,000 ล้านครั้งและยอดวิวหลายร้อยล้านครั้งในส่วนของฝ่ายหญิงค่ะเขาแสดงความดีใจด้วยนะคะสำหรับสาวไทยที่ติดท็อป5ค่ะลิซ่านั้นอยู่ในอันดับที่3ลิซ่าแบ็คพิงค์ของเราและส่วนอันดับที่5นะคะคุณลูกหนังสีตาลาก็เป็นนิวเอนทรีเข้าชาร์ตมาใหม่สำหรับในช่วงของปีนี้ค่ะแล้วก็สำหรับบรรดาคนดังนะคะซูเปอร์สตาร์ต่างๆเนี่ยจากทางไต้หวันฮ่องกงและจีนแผ่นดินใหญ่ในโพลนี้นะคะที่สรุปคะแนนออกมาแล้วเนี่ยทั้งหมด11ท่านเราไปดูค่ะว่ามีใครบ้างวามจะเริ่มจากอันดับที่11ก่อนเลยอันดับที่11นะคะเราอยู่ในอันดับที่93ใน100คนสำหรับผู้ชายที่มีใบหน้าหล่อที่สุดในโลกประจำปี2022นั่นคือคุณสุยหมิงห้าวค่ะหรือว่าเรารู้จักกันดีในชื่อของดีเอ็ดนักร้องนักแต่งเพลงชาวจีนนะคะตอนนี้ก็อยู่ที่เกาหลีใต้สมาชิกบอยแบนด์ของเกาหลีใต้ค่ะ Seventeen อันดับที่10หวังยี่บอค่ะและส่วนในชาร์ตโลกเขาอยู่ในลำดับที่84ดารานักร้องนะคะนักแข่งรถมอเตอร์ไซค์อันดับที่9ค่ะคุณซ่งเว่ยหลงอันดับโลกอยู่ในอันดับที่78สำหรับในช่วงของปีนี้อันดับที่8ค่ะคุณลูคัสจากเววีอันดับโลกอยู่ในอันดับที่74สาวผู้ชายที่มีใบหน้าหล่อที่สุดในโลกประจำปี2022อันดับที่7นะคะดารานักร้องจากฮ่องกงค่ะคุณอีแดนหลิวเป็นนิวเอนทรีเข้าชาร์ตมาใหม่สำหรับในช่วงของปีนี้ผู้ชายที่มีใบหน้าหล่อที่สุดในโลกอันดับโลกอยู่ในอันดับที่73ค่ะนักร้องนักแสดงวงมิเรอร์อันดับที่6ค่ะชิงเกอร์คุณจางอี้ชิงลำดับโลกนั้นอยู่ในอันดับที่41และเข้าชาร์ตมาแบบแทบทุกปีเลยกับวันที่7ตุลาคมนะคะปี1991เข้าสู่ท็อป5อันดับที่5ปีนี้ฮอตมากๆคุณหวังเฮอร์ตี้คุณดิแลนหวังอันดับโลกนะคะอยู่ในอันดับที่39เกิดวันที่20ธันวาคมนะคะปี1998อันดับที่4และอยู่ในอันดับที่32ของโลกจากเมมเบอร์นะคะวงมิเรอร์อีกแล้วนั่นคือคุณแอนสันกงเราขอแสดงความดีใจด้วยจริงๆนะคะเกิดวันที่16ตุลาคมปี1992ปัจจุบันอายุ30ปีค่ะมาถึงทับซุยกันบ้างเป็นนิวเอนทรีเข้าชาร์ตมาใหม่ด้วยเห็นภาพของฮันเกินนะคะอยู่ในชาร์ตนี้เห็นลำดับแล้วก็ดีใจด้วยจริงๆนักร้องนักแสดงชาวจีนซูเปอร์สตาร์ที่ตอนนี้มีเพลงออกมาใหม่อย่างที่เราทราบกัน2เพลงแล้วทั้งเพลงช้าแล้วก็เพลงเร็วสำหรับชาร์ตโลกนะคะอยู่ในอันดับที่24ค่ะสำหรับในช่วงของปีนี้คุณจางเจ๋อฮั่นฮันเกอขอแสดงความดีใจด้วยนะคะอันดับที่2ค่ะขอแสดงความดีใจด้วยปกติเซียวจ้านจะอยู่ในอันดับที่1นะคะของทุกๆปีสับดารานักร้องฝั่งจีนปีนี้เซียวจ้านอยู่ในอันดับที่19ของโลกค่ะในช่วงปีที่ผ่านมานั้นอยู่ในอันดับที่11เซียวจ้านเคยพีคสูงสุดอยู่ในอันดับที่6ของโลกและขอแสดงความดีใจจริงๆสำหรับเซียวจ้านนะคะเกิดวันที่5ตุลาคมปี1991ณปัจจุบันอายุ31ปีขอแสดงความดีใจด้วยค่ะอันดับที่1ค่ะยังคงมาจากวง Mirror Boy Band ที่สุดจะฮอตและดังจากฝั่งฮ่องกงนั่นคือคุณเกิ้งโถนั่นเองถ้าบําออกชื่อเสียงผิดบําต้องขอโทษจริงๆนะคะคุณเกิ้งโถค่ะอยู่ในอันดับที่1สําหรับในชาร์ตนี้และชาร์ตโลกเขาอยู่ในอันดับที่5 Top 5คุณเกิ้งโถนะคะเกิดวันที่30เมษายนนะคะปี1999ค่ะณปัจจุบันอายุ23ปีขอแสดงความดีใจกับทุกท่านด้วยค่ะที่อยู่ในชาร์ตผู้ชายที่หล่อที่สุดในโลกประจำปี2022และส่วนลำดับที่1ในชาร์ตอย่างที่เราทราบกันนะคะคุณเฮนรี่คาวิลพระเอกจากเรื่องซูเปอร์แมนนั่นเองขอแสดงความดีใจด้วยค่ะขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้และขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขมากๆขอพระเจ้าอวยพรนะคะสวัสดีค่ะ
you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. You're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, yeah.